ใครบอกว่าจบมวยไทยเนี่ยยังไม่ทิ้งแก่นแท้คำว่ามวยไทยอยากเป็นดาบกายวุฒิก็ต้องเป็นทุกดาบก่อนทุกแม่ก่อนแล้วจะมารวมให้ขอจารึกในพระคุณอบอุ่นเกตทั้งคนไทยคนต่างประเทศทุกเขตคามครูมวยไทยเรื่องชื่อระบือนามมันจะมีโครงชายาเป็นเนื้อบทเป็นแม่บทอยู่เป็นท่าแม่ท่าครูอยู่มันคือเป็นความรู้ของเราแต่อัตลักษณ์ลีลาแต่ละคนจะไม่เหมือนกันบูรพคณาจารย์ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชามวยไทยชายากายจิตหัวมือเท้าเข่าศอกล้วนอันตรายแฝงด้วยคิดร้ายไว้ต่อตีศัตรูวิชาการบุญเนี่ยครูก็คือพื้นฐานก็คือตัวมวยชายามวยชายามือเปล่าก็มีชายามีมวยไทยมีมือดาบมีวิธีแพทย์เป็นไทยผสมผสานไปการคิดแบบเราการนั่งการเดินแบบไทยแต่ที่ครูสอนมาครูก็แยกให้ดีว่าตรงนี้คือชายาแท้ๆเป็นแบบนี้นะแยกเลยอันนี้คือสิ่งที่ครูเพิ่มเติมขึ้นมาสอนขึ้นมาชายาไม่ชายาเปล่าครูสอนว่าเนี่ยชายาสอนไปแค่นี้ที่นี่ครูแตกเป็นทำชายาอยู่พักหนึ่งแล้วตาแหลงนึกว่าทำชายาอย่างเดียวจะคิดว่าต่อยอดไว้ถึงสูงไว้เป็นลูกไม้คิดต่อยอดเพราะครูท่านบอกว่าเรียนชายาเนี่ยเรียนไงก็ไม่จบมีแม่แล้วเนี่ยมีพื้นฐานแม่ครูเนี่ยอาจารย์ปู่เรียนตั้งอายุ7 ขวบ12อาจารย์เขียนเนาะก็ยังเรียนไม่จบเลยท่านบอกใครบอกว่าจบมวยไทยเนี่ยยังไม่ทิ้งแก่นแท้คำว่ามวยไทยครูเองเรียน7 ขวบจน70เนี่ย12อาจารย์ยังไม่จบเลยนี่ไงเราก็อยากทำให้ชายาไงเพราะเราก็ต่อยอดที่ครูสั่งไว้เนี่ยแป้งทำให้หน้าตามครูนะทำตามครูก่อนก๊อปปี้ครูเลยเรียนแบบทุกอย่างเลยครูเรียนแบบเนาะเห็นไหมก็บอกว่าเฮ้ยครูแปลงพี่แปลงทำไมทำเหมือนครูก็ครูบ่อยสั่งก๊อปปี้ครูก็ก๊อปท่าทางพยายามแอคติ้งทุกอย่างเหมือนครูเลยทำให้ได้แล้วถ้าบอกสักวันพอเราเก็บรวบรวมทุกอย่างแล้วออกด้วยตัวเราเองอะมันจะเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเราเฉพาะตัวไม่เหมือนใครแต่มันจะมีโครงชายาเป็นเนื้อบทเป็นแม่บทอยู่เป็นท่าแม่ท่าครูอยู่มันคือเป็นองค์ความรู้ของเราแต่อัตลักษณ์ลีลาแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนี่แหละออกมาเขาพูดงี้มันท่านให้มาแค่นี้เมื่อเราทำชายามันดังปั๊บอยากต่อให้มันสุดยอดไปชุ่มทับจากมาที่มีบริบทที่มันกว้างไกลมากท่านสอนการทุ่มกันหักล็อกไม่กินท่า3-4ท่าเองจุบศอกจุบก้นจุบก้นจุบหัวไม่ตีนถอนยวงเนี่ยมีไม่เกิน3-4ท่าเป็นตัวอย่างไว้พอเราทำเกินคนก็ว่าเราเวอร์ว่างั้นโอเคพอเราปีนป่ายก็ไปใส่เป็นชายาไอ้นี่พอเราทำแล้วทำตามเราได้บอกชายาทำไม่ได้บอกครูแปลงมันเวอร์เพราะนั้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่จริงใจแล้วคุณก็ไปทำเองตอนนี้คุณทำเองเต็มเลยคุณไปต่อเติมเองแล้วบอกว่าไม่ดัดแปลงคุณกลับคิดแต่คนเดียวแต่เราคิดไม่ได้ก็งงแล้วแต่เราตอนนี้ว่าคุณพูดกันดีเราก็ไม่อยากพยายามเพื่อนเปิดก็เลยไม่อยากทะเลาะกันก็เลยเอาส่วนคิดต่อเติมมาแยกไว้เป็นกายวุฒิซะยกให้ครูบาอาจารย์ที่ครูสอนว่ามวยชายาแตกได้ไม่จบนะลูกแล้วก็ทำต่อไปให้ชายายิ่งใหญ่ไปต่อแต่เมื่อชายามีทุกหัวและแหงสอนกันบนแล้วทะเลาะกันเราก็ไม่อยากให้มีปัญหาพี่น้องก็เลยบอกเอาละผมจะแยกส่วนคิดต่อเติมเป็นส่วนของวิชากายวุฒิและการเดิมทีจะไปปักหัวไว้ที่ชายาว่าถ้าเรียนพื้นฐานจบแล้วจะต่อยอดให้เลยให้เป็นของชายาแล้วก็ใส่ไปในไม้มวยชายาดูครูแปลงใส่ไปเยอะแยะในโชว์เวอร์ที่สวยอ่ะเขาบอกชายาเอาไม้โบราณมาใส่แต่แสดงโดยพื้นฐานชายาโดนหารู้ว่าคนที่เรียนตามเราเนี่ยกำลังเป็นศิษย์เราแล้วกำลังเรียนก๊อปปี้เราเป็นครูพระประจำแล้วเขาไม่รู้ก็นึกว่านั่นคือครูแปลงเรียนจากชายาทั้งหมดมานั้นเราก็จะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เอามาจากตำราพระเจ้าเสือนะตำราอาจารย์เปลี่ยนธรรมชาตินะตำรานี้ก็มาคัดลอกจากงานศพอาจารย์เสงนะว่าไปเล่มนี้จากของเก่านะเล่มนี้ชายาพื้นฐานถ้าจะเรียนดาบกายวุฒิเนี่ยก็คือต้องเรียนดาบปฐมาสกับเจ้ารามก่อนถูกไหมใช่อยากเป็นดาบกายวุฒิก็ต้องเป็นทุกดาบก่อนทุกแม่ก่อนแล้วจะมารวมให้จริงๆงั้นนะถึงจะสมบูรณ์ก็อย่างที่ครูได้ดาบมาหลายครูก็บอกในของอัตมาศปัตตานีเท้าช้างปัตตานีอัตมาศนเรศวรดาบชวัยดาบกีของตันดาบกรมขุนพรเนาะดาบทาง
ครูพันยานะทางเหนือดาบใต้ดาบเจ้ารามก็มี6-7สำนักรวมกันเราก็มารวมเป็นดาบที่เราสอนอยากเป็นดาบกายวุฒิก็ต้องเป็นทุกดาบก่อนทุกแม่ก่อนเรียนแม่บท ครับ ถ้าจะเอาทั่วไปเอาแม่บทแต่ละที่ให้รู้จักก่อนว่ามาจากไหนแม่แล้วถึงมันแม่ทุกแม่มารวมเป็นกายวุฒิขึ้นมา แล้วมาปรุงอีกทีเนี้ยปรุงแตกยอดไป ครับ อันเนี้ยมันจึงจะสมบูรณ์แต่ถ้าเราเรียนอยากบอกกายวุฒิเลยครูก็ทำได้แล้วกลายว่าครูควงไปเนี้ยเดี๋ยวควงอัตมาศเดี๋ยวควงเจ้ารามเดี๋ยวควงใต้ใส่ไปแล้วครูบอกได้ดาบกายวุฒิของครูนะครับ แล้วครูอ่ะเนี่ยเราคุณครูแล้วนะครับ ก็ครูบาอาจารย์มีเนี่ยท่านี้ของอัตมาศท่านี้ของเจ้ารามทำไมไม่บอกว่านี่ครูคุณเป็นแม่บทของคุณ ตรงเนี้ยทำให้คุณมีตรงนี้ อืม นี่ยังหาที่ครูอยากให้เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเอามายามรวมกันเสร็จแล้วนี่ของฉันนั่งกอดอกฉันฝึกฉันคิดเองฉันแตกเองไม่ของใคร อย่างนี้ครูเป็นคนชั่วแล้วใช่ไม่ได้ ครับ ขโมยวิชาเข้ามา โบราณถือ ครับ แต่เด็กสมัยนี้ไม่คิดว่าเก่งฉันเอาที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ ถ้าคุณคิดอย่างนั้นมันไม่เจริญนะครับ ต้องคิดว่าเขามีครูบาอาจารย์เขาส่งต่อมา เอาเข้ามาใช้เรามาใช้ก็ต้องบอกว่าของเขาให้เกียรติเขาหน่อย เหมือนเรามีพ่อมีแม่ตระกูลนามสกุลเรามีอย่างนี้ พอฉันเป็นด็อกเตอร์แล้วฉันบอกแม่ยากจนไม่ใช่ตระกูลนี้ไม่ใช่ตระกูลฉันก็ในตระกูลพ่อแม่ฉันตระกูลใหม่เปิดใหม่ดีกว่าเดี๋ยวแม่ยากจนแม่ขอทานฉันอายไอ้พวกนี้คือไม่มีความเป็นคนที่สมบูรณ์ ครับ มันเอาแค่ตัวรอดอย่างเดียวครับกูมีเกียรติศักดิ์ศรีคนเท่ากัน ครับ เมื่อคนเท่ากันมึงก็ยอมแล้วอันนี้แค่เป็นบทความคิดปรัชญาแต่ละที่มันแตกยอดไปมาจากตรงไหนจากแม่นี้พ่อนี้ครูนี้ก็ยกตัวอย่างครูนี้สอนได้แค่นี้แหละผมก็ได้แค่นี้แต่คุณอยากเรียนผมก็สอนให้ ครับ เราเอามารวมได้แล้วก็สอนแยกได้ด้วย ครับ คุณอยากเรียนจรามผมสอนจรามให้แค่นี้นะถ้าแตกยอดเป็นของนี่นะเรียนชายาก็ชายามีแค่นี้นะผมต่อยอดเลยนะไม่ปนนะแล้วมีความจริงใจพอด้วยว่านี่คือชายาแท้ๆด้วย ครับ ไม่ใช่ปนว่าเราสารพัดปรัชญามันแปลงเหมือนแปลงสมชื่อแต่ว่าเอาท่าไปใส่เหมือนเราทำเลยเอาท่าของเราไปใส่เยอะแล้วบอกว่าเป็นชายานั่นน่ะไม่จริงใจ